วัสดีค่ะวันนี้มิ้นจะมาโชว์วิธีการที่มิ้นออกแบบแล้วก็ปริ้นเฟอร์นิเจอร์สำหรับน้อง BJD เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นสเกลที่ค่อนข้างใหญ่เฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ค่ะก็จะหาได้ยากก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ออกแบบแล้วมาปริ้นตัวเฟอร์นิเจอร์เองก็เหมือนจะง่ายนะคะแต่ก็เท่าที่ดูได้ว่าบนโต๊ะเนี่ยค่ะผ่านการออกแบบแล้วก็เฟลมาหลายแบบอยู่ ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะมาพาตามวิธีที่มิ้นลองที่จะออกแบบผลิตอุปสรรค แล้วก็วิธีแล้วก็ final result ของตัวเก้าอี้ที่ได้มาตามไปดูกันเลยค่ะครั้งแรกเลยพอเริ่มต้นนะคะเพื่อนแนะนำให้ใช้โปรแกรมของ Autodesk คือ Fusion 360 ซึ่งเป็นโปรแกรมCAD CAD ปกติที่ใช้ตามพวกวิศวะหรือ Furniture Design ก็เห็นว่ามันเป็นโปรแกรมที่ฟรีแล้วก็เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างใช้งานง่ายก็เลยไปเริ่มฝึกอะค่ะรูปแรกที่ออกแบบก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็ไปลงทุนซื้อฟิลาเมนต์แบบที่เป็นไม้คือเวลาดมเนี่ยคือจะได้กลิ่นไม้เลยแล้วก็เลยปริ้นชิ้นส่วนต่างๆเป็นครั้งแรกให้ออกมาเพื่อที่จะดูว่าเป็นปัญหาอะไรได้ไหมก็อุปสรรคแรกที่เจอเลยนะคะคือฟิลาเมนต์ไม้เนี่ยนะคะคือมันไม่ใช่พลาสติกทีเดียวค่ะมันเป็นไม้ผสมกับพลาสติกซึ่งทำให้เครื่องปรินเตอร์ของเราเนี่ยอาจจะมีการอุดตันได้ง่ายขึ้นแล้วเวลาอุดตันนะคะหรือมีปัญหาเนี่ยมันก็จะเกิดเฟลพรินต์ได้เยอะอีกอย่างหนึ่งที่มิ้นเจอกับตัวฟิลาเมนต์ไม้เนี่ยค่ะมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่ากับพลาสติกฟิลาเมนต์ที่ปกติใช้อยู่อย่างถ้าเกิดอย่างดูตัวเนี้ยค่ะตัวขาเนี่ยแตกเหมือนคิดแคทเลยค่ะ แล้วพอใช้ตัว Fusion 360 เนี่ยค่ะความรู้สึกก็เหมือนว่ามันเนี่ยเหมาะกับอะไรที่มันมีเชฟที่ค่อนข้างตรงมันไม่สามารถจะ import mesh จากที่อื่นได้ซึ่งบางทีในเวลาเรามีดีไซน์ที่เราชอบเนี่ยเราดาวน์โหลดโมเดล import เข้ามาแล้วเราก็มาโมเดลตามซึ่งตัวเนี้ยนะคะมันจะไม่ค่อยชอบ mesh ที่ไม่ได้สร้างในโปรแกรมของมันเองมินก็เลยกลับมาใช้ Blender ซึ่งเป็นโปรแกรม3 มิติฟรีที่มิ้นเคยใช้มาตอนที่สมัยทำงานเป็นสถาปัตย์ก็เริ่มแรกเลยค่ะจุดแรกเนี่ยมิ้นก็ออกไปเจอ inspiration ที่ Pinterest แล้วก็ออกแบบตามมันนั้นซึ่งก็คือจะได้เป็นตัวนี้มามีขาซึ่งตอนที่ทำเนี่ยค่ะก็ยังไม่ได้คิดว่าแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมันจะติดกันยังไงก็คือเป็นครั้งแรกเลยก็คือปริ้นออกมาให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคิดทีหลังใช่ไหมคะซึ่งก็เป็นวิธีที่อาจจะนานหน่อยแต่ก็ได้อะค่ะก็มาถึงทุกวันนี้ก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่เหมือนกันก่อนจะออกแบบในรูปร่างที่พอใจได้คำถามหนึ่งที่ทุกคนอาจจะมีก็คือทำไมเราไม่ปริ้นไปในชิ้นส่วนเดียวเลยคือหนึ่งเนี่ยเก้าอี้นี้มันใหญ่มากซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดจะปริ้นจริงๆอะค่ะเครื่องEnder 5 ที่มิ้นมีเนี่ยก็ปริ้นได้แต่ว่ามันจะมีปัญหาคือซัพพอร์ตของแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันถ้าเกิดเนี่ยนะคะชิ้นนี้ประกอบผิดด้วยสมมุตินะคะถ้าเราจะไปปริ้นทีเดียวเลยเอาตัวนี้เป็นตัวอย่างดีกว่า สมมุติเวลาเราถ้าจะปริ้นทีเดียวเลยนะคะเครื่องเนี่ยจะต้องปริ้นจาก4 จุดด้านล่างขึ้นมาทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นแล้วพอมาถึงจุดเก้าอี้เนี่ยค่ะตรงที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันไม่มีซัพพอร์ตตรงเนี้ยเวลาเครื่องปริ้นผ่านไปเนี่ยเราจะต้องมาสร้างซัพพอร์ตพิเศษเนี่ยซึ่งเราทำในโปรแกรมที่มิ้นเคยโชว์ให้ดูโปรแกรม Cura นะคะแล้วเวลาสร้างซัพพอร์ตเนี่ยเราจะเสียพลาสติกเยอะมากในการที่จะซัพพอร์ตเพื่อให้แท่นด้านบนเนี่ยค่ะมีตัวอะไรรองรับไม่งั้นเนี่ยมันก็จะหล่นมาข้างล่างตามแรงโน้มถ่วงของโลกก็เลยจะทำให้การปริ้นใน
ส่วนเดียวเนี่ยเป็นไปได้ยากค่ะ ตอนแรกที่มิ้นปิ้นได้เนี่ยค่ะมิ้นก็แฮปปี้มากเลยเพราะว่าเฮ้ยมันดูเหมือนเก้าอี้แล้วมีแผ่นหลังด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าแผ่นหลังไปไหนแต่ตอนนี้เราก็ต้องมาคิดดูว่าแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยจะต่อกันยังไงอย่างเวอร์ชันแรกของแผ่นหลังเนี่ยนะคะไม่มีตัวซัพพอร์ตอะไรเลยก็คือเรารู้ว่าเราต้องเอาเข้ากับตัวเก้าอี้แต่เราไม่รู้ว่าเราต้องเอาเข้าที่ความสูงตัวไหนพอผ่านไปในอนาคตเนี่ยมิ้นก็เลยสร้างชิ้นส่วนเยอะมากไม่รู้หายไปไหนกันหมดพอในรุ่นต่อไปนะคะมิ้นก็ทำเป็นตัวนี้เพื่อที่จะบอกเราว่าขาเนี่ยต้องอยู่ตรงความสูงของตัวไหนแล้วมันก็จะไปซัพพอร์ตเก้าอี้อีกทีหนึ่งทำให้การต่อเนี่ยแข็งแรงขึ้นแต่ตอนแรกที่มิ้นไม่รู้เนี่ยมิ้นทำให้มันเล็กไปถ้าเปรียบเทียบนะคะมิ้นทำให้มันเล็กไปก็เลยหลุดเลยค่ะ พอเอาไปเสียบเข้ากับตัวเก้าอี้เนี่ยมันไม่แข็งแรงพอตัวที่ทำยื่นออกมาเนี่ยก็หลุดไปก็ออกแบบใหม่ให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นไม่ค่อยโฟกัสเลยเนาะ ก็จะกลายมาเป็นรุ่นนี้ที่ยังขาเล็กอยู่เดี๋ยวใส่โมเดลไว้ให้ตรงนี้จะได้เข้าใจง่ายจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูวิธีว่าเราจะเอาขาหน้าติดกับตัวเก้าอี้ยังไงมิ้นทำเป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่าตัวที่เชื่อมระหว่างเนี้ยมันค่อนข้างแยกออกจากกันมากก็เลยทำให้มีโอกาสที่เวลาเรากำลัง เสียบขาเข้ากับตัวเก้าอี้อะค่ะมันหักได้แล้วก็เลยต้องกลับไปออกแบบใหม่ระหว่างที่กำลังออกแบบนะคะก็มีปิ้นที่เสียค่อนข้างเยอะแบบเวลาที่เราไม่ได้ควบคุมหรือว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้เครื่องปิ้นคือสั่งแล้วไปทำอย่างอื่นส่วนใหญ่ก็ไปดูทีวีอยู่อีกห้องนึงก็จะทำให้เครื่องปิ้นมีหลายปัญหาซึ่งก็เป็นปกติอยู่แล้วในการพัฒนาของนะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างระหว่างตัวจอยเนี่ยระหว่างรุ่นเวอร์ชันเก่ากับรุ่นเวอร์ชันใหม่ว่ามันเปลี่ยนไปยังไงทำให้ชิ้นส่วนน่ะไม่หักง่ายอย่างตัวนี้ใช่ไหมคะหักไปเลยก็ใช้กาวติดแทนก็แต่ก็คือยังใช้ได้อยู่อีกอย่างหนึ่งคือตอนแรกที่ออกแบบมาในเวอร์ชันเนี้ยค่ะคือพอทำมาเสร็จแล้วเนี่ยเตี้ยไปสำหรับน้องฟิลิปซึ่งน้องเนี่ยสูงอยู่ที่160 เซนแล้วเก้าอี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือน่าจะอยู่ประมาณครึ่งของนั้นแต่ว่าตอนที่ทำเนี่ยค่ะเราเอาเก้าอี้จริงเนี่ยไปหาร3ซึ่งมันจะไม่ตรงกับ proportion ของน้อง BJD ก็เลยรุ่นใหม่ที่ทำเนี่ยก็คือจะสูง30 เซนเพื่อที่จะให้นั่งได้โดยที่เท้าเนี่ยอยู่ติดกับพื้นได้พอดีนี่นะคะจะเป็นเครื่องปริ้นของมิ้นก็คือตัว Ender 5ตอนซื้อก็สั่งมาจาก Shopee อะค่ะตัวนี้ก็จะมีเครื่องดูดความชื้นไม่เห็น เครื่องดูดความชื้นของ Xiaomi ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฟิลาเมนต์เนี่ยจะไม่ค่อยชอบอากาศชื้นเท่าไหร่แล้วเมืองไทยนี่คือชื้นมากๆเลยเวลามันสะสมความชื้นได้เต็มที่เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเราก็สามารถเอาไปชาร์จด้วยปลั๊กแล้วมันก็จะดูดความชื้นออกแล้วก็เอากลับมาตั้งได้เหมือนเดิมปกติเวลามินไม่ปิ้นนะคะมินก็จะใช้ที่ชื้นตัวเนี้ยให้ไปอยู่กับในกล่องที่เก็บฟิลาเมนต์ซึ่งจะเป็นกล่องทัพเปอร์แวร์ที่เป็นสุญญากาศเพื่อที่จะไม่ให้ความชื้นเข้าไปนี่นะคะก็กำลังปิ้นเก้าอี้อยู่ตัว Ender 5เนี่ยค่ะก็จะใหญ่กว่าตัว Ender 3นิดนึงแต่ก็จะปิ้นได้ประมาณ23 คูณ 23 คูณ 30เราเข้ามาดูใกล้ๆกันตอนนี้ก็กำลังปิ้นขาเก้าอี้อยู่นะคะข้างหนึ่งแล้วก็จะสามารถมองเห็นตัวซัพพอร์ตที่เข้ามาช่วยเวลาเรา
มีการปริ้นที่ไม่ได้อยู่ตรงแผ่นพื้นส่วนแผ่นนี้ค่ะก็จะเป็น hot bed ซึ่งมันจะร้อนทำให้พลาสติกเลเยอร์แรกที่เราปริ้นนะคะติดอยู่แล้วมันก็จะยึดก็ได้ประมาณสัก 95% บางทีมันก็ถ้าเกิดอากาศเนี่ยถ้าเกิดมีแบบเหมือนลมพัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันจะทำให้ตัวฐานปริ้นเนี่ยเริ่มยกซึ่งก็จะสร้างปัญหาได้ในการปริ้นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเก็บให้ที่อากาศไม่ถ่ายเทมากเดี๋ยวมิ้นจะประกอบตัว Final Version ให้ดูนะคะว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยจนถึงตอนที่ดีไซน์เสร็จแล้วเนี่ยได้เรียนรู้อะไรมากๆก็เลยจะมาโชว์กันว่า Final Result หน้าตาเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะก็จะมีเก้าอี้นะคะตัวที่นั่งมิ้นก็ใส่โลโก้ของ Minty Make เข้าไปด้วยโอเคอย่างแรกเลยก็ใส่ขาก็จะเข้าได้อย่างนี้เลยกว่าที่จะได้ tolerance ก็คือเหมือนภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะการที่มันฟิตพอดีอะค่ะเพราะว่าเมื่อตอนแรกเนี่ยที่ทำเนี่ยก็ใช้แบบให้มันเป๊ะๆเลยแต่พอเวลาเรามาปริ้นจริงเนี่ยค่ะบางทีพลาสติกมันก็จะมีความหนาของมันซึ่งจะไม่ตรงกันเป๊ะก็เลยจะต้องทิ้งเหมือนพื้นที่ระหว่างแต่ละชิ้นส่วนประมาณ 0.5 มิลเพื่อที่จะให้มันใส่ได้ง่ายแล้วก็ไม่แตกเพราะบางทีถ้าเกิดมันแน่นเกินไปเนี่ยค่ะตัวมันก็จะแตกและจากนั้นก็จะใส่ขาหลังซึ่งก็จะมีซัพพอร์ตทำให้รู้ว่าเราต้องใส่ที่ตรงไหนเลื่อนกลับมาหน่อยโต๊ะสีดำเก้าอี้สีดำมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วตัวแผ่นหลังก็จะมีรูเอาไว้ให้เสียบนี่ค่ะ Final Result ของเก้าอี้ตัวนี้ ตอนนี้เนี่ยกำลังออกแบบโต๊ะเพื่อที่จะให้เข้าเซตแล้วก็จะทำเป็นห้องเหมือนห้องนั่งเล่นของน้องตุ๊กตาขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากการ 3D print ของเพื่อน้องตุ๊กตามากขึ้นถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะมิ้นพร้อมจะยินดีตอบถึงบางทีอาจจะไม่รู้มากเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องการปริ้นนะคะแต่ก็พยายามที่จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วทุกครั้งที่เรามีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็พยายามให้นึกถึงว่ามันเป็นการเรียนรู้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเห็นพลาสติกที่ต้องเสียไปจากการเฟลปริ้นนี่ก็แอบแพงอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็เป็นงานอดิเรกที่ท้าทายดีแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะความรู้สึกของการที่เราได้เห็นสิ่งที่เราโมเดลเนี่ยในคอมเนี่ยออกมาเป็นโมเดลของจริงเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากค่ะอันนี้ใครที่ดูแล้วอยากได้เฟอร์นิเจอร์ให้น้องตุ๊กตาที่บ้านที่อยู่ในสเกล 1/3 เหมือนกันก็สามารถเข้าไปดูได้ในร้าน Shopee ของ Minty Make ได้เลยนะคะขอเตือนนิดนึงค่ะคือพอดีทำขายไม่เยอะก็ถ้าหมดแล้วก็หมดเลยเพราะว่าที่บ้านก็มีเครื่องปริ้นแค่เครื่องเดียวก็จะไม่สามารถผลิตได้เยอะขนาดนั้นนะคะ